ว่า Human Rights Due Diligence เนี่ยคืออะไรและถ้าบริษัทมีความสนใจที่จะทำเนี่ยมันจะต้องเริ่มยังไงเราดูแลคุ้มครองดูแลลูกจ้างเราดีซัพพลายเออร์ของเราเนี่ยได้ปฏิบัติในเรื่อง Human Rights ถูกต้องมากน้อยดีพอหรือยังสมมุติเรามีกฎหมายเรื่อง Human Rights Due Diligence ออกมาเนี่ยมันก็ยังเป็นไปได้อยู่ดีว่าเราก็คงจะเอาหลักต่างๆที่อยู่ในไกด์ไลน์มาปรับใช้เป็นแบบอย่างครับสวัสดีครับผมน้ำเอกนะครับและที่อยู่กับผมวันนี้ก็คือคุณธีรนิตหรือคุณนิกนะครับเราทั้งคู่เป็นพาร์ทเนอร์ด้านกฎหมายแรงงานของ Baker McKenzie Bangkok ครับคราวที่แล้วเราได้พูดคุยกันในหัวข้อเรื่อง ESG โดยเฉพาะประเด็นเรื่อง S Social กันไปแล้วนะครับทีนี้หลายๆบริษัทก็คงจะเริ่มเห็นความสำคัญในเรื่องนี้แล้วก็มีความคิดอยากจะเริ่มทำแล้วนะครับโดยอาจจะพิจารณาดูตัวเองก่อนว่าในตอนนี้ในบริษัทเราเนี่ยมีกฎนโยบายมาตรการในเรื่อง ESG ภายในบริษัทเพียงพอหรือยังและได้บังคับใช้มาตรการเหล่านั้นเนี่ยจริงมากน้อยแค่ไหนนะครับโดยอาจจะจัดทำเป็น ESG compliance checklist หรือถ้าอยากจะเจาะจงเรื่อง S โดยเฉพาะก็อาจจะทำ Human Rights Due Diligence เพื่อช่วยตรวจสอบในเรื่องนี้ครับก็เราก็มีเกริ่นในเรื่อง Human Rights Due Diligence ไปตั้งแต่รอบที่แล้วนะคลิปที่แล้วนะครับคุณน้ำเอกคราวนี้วันนี้เราลองมาลงรายละเอียดกันดีกว่าครับคุณน้ำเอกว่า Human Rights Due Diligence เนี่ยคืออะไรและถ้าบริษัทมีความสนใจที่จะทำเนี่ยมันจะต้องเริ่มยังไงต้องพิจารณาประเด็นอะไรหลักๆบ้างครับคุณน้ำเอกครับ Human Rights Due Diligence คืออะไรง่ายๆเนี่ยมันก็คือวิธีที่บริษัทพิจารณานะครับว่าธุรกิจและการดำเนินธุรกิจของเราเนี่ยส่งผลกระทบกับด้านสิทธิมนุษยชน Human Rights ยังไงและเราจะมีวิธีการแก้ไขปัญหาดังกล่าวยังไงนะครับรวมถึงวิธีการป้องกันและติดตามเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาดังกล่าวอีกครับถ้าเรามองใน international landscape นะครับทางสหประชาชาติหรือทาง UN เนี่ยครับเขาก็มีได้ออกตัวเป็น UN Guiding Principle for Business ออกมาโดยที่ใจความสำคัญของมันก็คือว่าธุรกิจเนี่ยจะต้องคำนึงถึงอยู่ตลอดเวลาโดยต้องพิจารณาและวิเคราะห์ประเด็นเรื่อง Human Rights ก่อนที่จะมีการทำธุรกิจหรือทำกิจกรรมกับใครก็ตามนะครับซึ่งถ้าเรามองพูดถึงเรื่อง Human Rights แล้วเนี่ยผมอาจจะขอยกตัวอย่างประเด็นด้าน Human Rights ที่สำคัญที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจมาลองมาดิสคัสกันในวันนี้นะครับก็อย่างเช่นว่าถ้าเราพิจารณาถึงความสัมพันธ์ระหว่างเราในฐานะเป็นนายจ้างกับลูกจ้างนะครับเราดูแลคุ้มครองดูแลลูกจ้างเราดีหรือยังให้สิทธิประโยชน์และสวัสดิการกับลูกจ้างของเราเนี่ยถูกต้องตามกฎหมายหรือเปล่ามีการให้ทำงานเกินชั่วโมงเวลาทำงานปกติหรือการชั่วโมงทำงานแม็กซิมัมที่กฎหมายกำหนดหรือไม่การจ่ายเงินค่าตอบแทนการทำงานต่างๆถูกต้องหรือเปล่าค่าจ้างค่าล่วงเวลาค่าทำงานในวันหยุดนะครับซึ่งโดยภาพรวมเนี่ยถ้าพูดสรุปก็คือว่าเราได้ปฏิบัติตนในฐานะนายจ้างเนี่ยถูกต้องตามกฎหมายแรงงานทั้งหมดครบถ้วนหรือไม่นะครับแต่จริงๆประเด็นพวกนี้บางทีมันก็มากไปกว่าตัวกฎหมายด้วยเหมือนกันนะครับเพราะบางทีเนี่ยกฎหมายของเราเนี่ยมันยังไม่ไปถึงเลยพวกประเด็นอย่างเช่น diversity equal opportunity หรือว่า non discrimination นะครับซึ่งต่อให้กฎหมายเรายังไปไม่ถึงแต่ตัวบริษัทเองเราคงต้องให้ความสำคัญอยู่ดีนะครับเพราะว่าตรงนี้มันสำคัญแล้วทั่วโลกเขาก็ให้ความสำคัญกันนะครับทีนี้ในเมื่อยังไม่มีกฎหมายกำหนดมาตรฐานชัดเจนเนี่ยโดยเฉพาะกฎหมายไทยเองเรายังไม่มีพูดถึงตรงนี้เนี่ยเราก็อาจจะต้องลองไปดูมาตรฐานจากพวกสนธิสัญญาระหว่างประเทศเกี่ยวกับเรื่อง Human Rights ต่างๆที่เกี่ยวข้องนะครับหรืออย่างมาตรฐานที่หลายๆองค์กรระหว่างประเทศเนี่ยเขาทำกันออกมานะครับเช่น Global Reporting Initiative หรือที่เรารู้จักกันสั้นๆว่า GRI ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าถูกต้องเลยเวลาเรามองตัวเราเองเนี่ยนอกจากมองถึงเรื่องกฎหมายว่าเรามากำหนดต้องทำหน้าที่อะไรบ้างเรามองถึงส่วนที่สัญญาต่างๆ standard ที่มากเหนือมากกว่าที่กฎหมายกำหนดแต่นอกจากนั้นแล้วผมว่าที่สำคัญนะครับคุณน้ำเมฆก็คือว่าเราต้องมองไปถึงตัว supply chain ของเราด้วยว่า supplier ของเราเนี่ยได้ปฏิบัติในเรื่อง human rights ถูกต้องมากน้อยดีพอหรือยังนะครับคราวนี้เมื่อกันยายนปีที่แล้วครับคุณน้ำเอกผมได้รับทราบมาว่าทางประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็มีdevelopment ในเรื่องนี้อยู่ก็คือเขาก็ได้ออกเป็นเหมือนไกด์ไลน์แนวทางให้บริษัทญี่ปุ่นเนี่ยได้ใช้ในการพิจารณาจัดทำ Human Rights Due Diligence ของตัวเองรวมทั้งของ supplier ของตัวเองด้วยซึ่งไอ้ตัวเนี้ยไกด์ไลน์ตัวนี้เขาเรียกว่า Guidelines on Respect for Human Rights in Responsible Supply Chains แล้วไกด์ไลน์อันนี้มันมีผลบังคับใช้ตามกฎหมายไหมครับตอนนี้สำหรับเนื่องจากมันเป็นเพียงแค่ไกด์ไลน์นะครับคุณน้ำเอกก็เลยไม่ได้มีผลบังคับใช้ตามกฎหมายแต่ว่าเป็นอย่างที่ผมแจ้งแหละครับเป็นแค่เป็นแนวทางให้ปฏิบัติเท่านั้นเองโดยเน้นย้ำถึงความสำคัญของการจัดทำ Human Rights Due Diligence ที่เราพูดกันมาตลอดนี่แหละนะครับว่าเป็นส่วนหนึ่ง
ที่เหมือนกับเป็นความรับผิดชอบขององค์กรที่มีต่อสังคมในเรื่องประเด็นเกี่ยวกับเรื่องสิทธิมนุษยชนนะครับคุณน้ำเอกพอจะช่วยสรุปหลักคร่าวๆของไกด์ไลน์ตัวนี้ให้ทางทุกท่านทราบหน่อยได้ไหมครับว่ามีแนวทางสำคัญอะไรบ้างครับได้เลยครับก่อนอื่นเลยเนี่ยบริษัทเนี่ยก็ควรจะมีกฎนโยบายในเรื่อง Human Rights ที่เพียงพอนะครับเสร็จแล้วต่อมาเนี่ยเราก็คงต้องมอนิเตอร์อยู่ตลอดนะครับว่าไอ้พวกกฎนโยบายเรื่องพวกนี้ที่เรามีแล้วเนี่ยมันมีผลบังคับใช้ในทางปฏิบัติได้จริงหรือเปล่ามีประสิทธิภาพมากน้อยแค่ไหนนะครับซึ่งเราก็คงต้องคอยไปเก็บข้อมูลเหล่านี้มาโดยการทำอะไรบ้างก็เช่นไปสัมภาษณ์พนักงานทุกๆคนทุกๆระดับนะครับอาจจะต้องไปทำไซต์วิสิตนะครับรวมถึงเราอาจจะต้องลองดูซิว่าแล้วในบริษัทเราเนี่ยมีช่องทางอะไรที่สามารถเปิดโอกาสให้พนักงานหรือใครที่มีปัญหาในเรื่องนี้เนี่ยเขาสามารถแจ้งเรื่องนี้ให้กับเราทราบได้นะครับรวมถึงเราก็คงต้องไปตรวจสอบซัพพลายเออร์อื่นๆของเราตลอดสายการผลิตของเราทั้งหมดด้วยเหมือนกันนะครับแล้วนอกจากนี้แล้วเนี่ยบริษัทเนี่ยยังมีหน้าที่จะต้องช่วยแก้ไขและป้องกันผลกระทบด้าน Human Rights ที่เกิดขึ้นจากการประกอบธุรกิจของเราด้วยนะครับไม่ว่าทั้งทางตรงแล้วก็ทางอ้อมนะครับเช่นทางตรงเนี่ยคือแบบตัวบริษัทเราเองเราปฏิบัติกับพนักงานของเราดีแล้วนะครับแต่ปรากฏทางอ้อมคือซัพพลายเออร์ของเราเนี่ยดันจ่ายค่าจ้างให้กับพนักงานของเขาเนี่ยไม่ครบนะครับอันนี้มันก็อาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นได้นะครับทีนี้เนี่ยไกด์ไลน์เองเนี่ยเขาก็เล็งเห็นเลยว่าตัวบริษัทเราเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมีบทบาทแล้วก็มีส่วนค่อนข้างมากนะครับในการที่จะไปทำให้ซัพพลายเออร์ของเราเนี่ยจะต้องปฏิบัติกับพนักงานของเขาให้ถูกต้องเพราะจริงๆแล้วตัวซัพพลายเออร์เองเนี่ยเขาก็กลัวไม่อยากให้เราเลิกใช้เขานะครับซึ่งจริงๆไกด์ไลน์ก็บอกต่อนะครับว่าแต่ถ้าเกิดมีเหตุการณ์อะไรขึ้นมาที่ตัวที่เราเนี่ยไปค้นพบว่าซัพพลายเออร์เราเนี่ยเขามีปัญหาเรื่อง Human Rights เกิดขึ้นเช่นเขาอาจจะปฏิบัติกับตัวพนักงานของเขาไม่ดีเนี่ยไกด์ไลน์บอกเลยนะครับว่าเราเองเนี่ยไม่ควรที่จะอยู่ๆก็บอกว่าไปตัดความสัมพันธ์กับซัพพลายเออร์นั้นทิ้งเลยเพราะผลสุดท้ายแล้วคนที่จะได้รับผลเสียมากที่สุดก็คือพนักงานของเราซัพพลายเออร์ตรงนั้นนั่นเองนะครับไกด์ไลน์ก็เลยบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราควรจะรีบไป identify ปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็ทำงานร่วมกับซัพพลายเออร์เพื่อให้แก้ไขปัญหานั้นให้เร็วที่สุดแทนครับคราวนี้นั่นในด้านของประเทศญี่ปุ่นคราวนี้ถ้าเรามามองในของเมืองไทยของเราเองนะครับผมว่าทุกคนก็พอจะทราบอยู่แล้วว่าทางเราประเทศไทยก็พยายามที่จะออกกฎหมายที่มีเกี่ยวข้องกับเรื่องสิทธิมนุษยชนโดยเฉพาะอยู่แต่ว่าก็ยังไม่ได้คลอดออกมาเป็นตัวกฎหมายนะครับแต่ว่าถามว่าหลักการเรื่องในการให้ความคุ้มครอง Human Rights หรือสิทธิมนุษยชนเนี่ยจริงๆมันก็มีพบอยู่ตามกฎหมายต่างๆหลายฉบับนะครับไม่ว่าจะเป็นรัฐธรรมนูญของราชอาณาจักรไทยของเราเองนะครับพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานนะครับพระราชบัญญัติความปลอดภัยอาชีวะอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงานนะครับโดยที่จริงๆเราก็อาจจะต้อง make it clear ว่ากฎหมายไทยก็ยังไม่ได้มีกฎหมายที่จะบังคับว่าบริษัทหรือธุรกิจต่างๆเนี่ยจะต้องมีการทำ Human Rights Due Diligence ณ ปัจจุบันนะครับก็จริงแต่ว่าบางบริษัทก็เห็นความสำคัญแล้วล่ะครับว่าทำไมถึงควรจะต้องทำแล้วก็อาจจะถึงขั้นว่านอกจากทำ Human Rights Due Diligence ของตัวบริษัทตัวเราเองเนี่ยก็อาจจะมีการขอยื่นมือไปขอให้ลูกค้าของเราหรือซัพพลายเออร์ของเราเนี่ยเริ่มทำแล้วเช่นเดียวกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าซัพพลายเออร์ของเราหรือว่าตัวเราเองเนี่ยมีการจ้างแรงงานที่เป็นแรงงานต่างด้าวนะครับว่ามีการให้สิทธิตามกฎหมายกับบุคคลเหล่านั้นถูกต้องแล้วหรือยังนะครับก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจครับในเรื่องนี้แต่จริงๆเรื่อง development ของเมืองไทยในเรื่องนี้จริงๆมันก็พอมีอยู่บ้างนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราเองเนี่ยกำลังร่างแผนปฏิบัติการระดับชาติด้านธุรกิจกับสิทธิมนุษยชนฉบับที่2ขึ้นนะครับโดยเจ้าภาพเรื่องนี้ก็คือกระทรวงยุติธรรมนะครับถามว่าแผนปฏิบัติการตรงนี้คืออะไรมันก็เหมือนข้อปฏิบัติที่บอกว่าภาคธุรกิจต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะดำเนินการลงทุนหรือทำธุรกิจอะไรก็ตามเนี่ยจะต้องตั้งอยู่บนพื้นฐานการเคารพสิทธิมนุษยชนนะครับแล้วก็ภาคสังคมเนี่ยต้องสามารถเข้าถึงการชดเชยเยียวยาจากกรณีการละเมิดสิทธิมนุษยชนที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจได้นะครับซึ่ง Human Rights Due Diligence เนี่ยก็ถือเป็นหนึ่งในสิ่งสำคัญในการทำธุรกิจดังกล่าวนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยแผนดังกล่าวตรงเนี้ยมันก็เป็นแค่แนวทางให้ทางรัฐบาลแล้วก็เอกชนเนี่ยปฏิบัติตามโดยสมัครใจอยู่ดีนะครับก็ยังไม่ได้มีสถานะเป็นกฎหมายหรือข้อบังคับที่มีผลผูกพันทางกฎหมายนะครับแต่ไงก็ตามเนี่ยผมก็มองอยู่ว่าในอนาคตสมมุติเรามีกฎหมายเรื่อง Human Rights Due Diligence ออกมาเนี่ยมันก็ยังเป็นไปได้อยู่ดีว่าเราก็คงจะเอาหลักต่างๆที่อยู่ในไกด์ไลน์ของญี่ปุ่นนะครับมาปรับใช้เป็นแบบอย่างอยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นถ้าถามว่าตอนนี้
เราอยากจะเริ่มทำ human rights due diligence ละนะครับเราก็อาจจะเริ่มจากการตรวจสอบบริษัทเราเองแล้วก็ supplier ของเราก่อนเลยนะครับว่าเฮ้ยคุณทำถูกต้องตามกฎหมายแรงงานกฎหมายความปลอดภัยในการทำงานแบบที่เมื่อกี้คุณนิกบอกมาเนี่ยครบถ้วนหรือเปล่าตั้งแต่แรกนะครับพอเราทำตรงนี้เสร็จปุ๊บถ้าเราอยากจะขยายต่อยอดไปอีกเราก็อาจจะพิจารณาต่อว่าเสร็จแล้วเราเนี่ยได้ทำตามมาตรฐานของระหว่างประเทศนะครับเช่น GRI ในเรื่อง human rights ดีครบถ้วนมากน้อยแค่ไหนนะครับโดยเราก็อาจจะพิจารณาตามไกด์ไลน์ของญี่ปุ่นเมื่อกี้ที่ออกมาเมื่อกี้ด้วยก็ได้ครับครับคุณน้ำเอกก็น่าสนใจมากจริงๆนะครับแต่ว่าวันนี้ก็คงสมควรแก่เวลาแล้วเราสองคนก็ขอบคุณทุกท่านมากนะครับและเราจะกลับมาพูดคุยในเรื่อง employment ใหม่ๆที่น่าสนใจในครั้งหน้านะครับก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ